เมื่อพูดถึงผู้อยู่เบื้องหลังบทเพลงระดับตำนานของวงการ K-POP ก็จะต้องนึกถึงยูยองจินจาก SM และเท็ดดี้จาก YG อย่างแน่นอนซึ่งหลังจากที่ผมได้แนะนำทั้งสองคนไปแล้วก่อนหน้านี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะแนะนำชายผู้อยู่เบื้องหลังบทเพลงของค่าย Big T คนสุดท้ายนั่นก็คือค่าย JYP Entertainment ซึ่งชายคนนั้นก็คือJYP นั่นแหละวันนี้เราจะมารู้จักเขาให้มากขึ้นถ้าเรายังไม่รู้จักเขาพอก่อนหน้านี้กันครับก่อนที่จะไปชมเรื่องราวในตอนนี้รบกวนกดปุ่ม Subscribe เพื่อให้กำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆกันเยอะๆนะครับพักจินยองเกิดเมื่อปี 1971 ซึ่งคุณแม่ของเขาก็ได้เล่าว่าเขามีความสนใจที่หลากหลายและลองทำทุกสิ่งทุกอย่างมาตั้งแต่เล็กๆจนเมื่อพ่อของเขาได้ถูกบริษัทส่งให้ไปประจำการที่สหรัฐอเมริกาจินยองและครอบครัวจึงได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานถึง 2 ปีครึ่งโดยในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเขาก็ได้เข้าสู่โลกแห่งการเต้นไปประกวดตามงานต่างๆมากมายรวมถึงเคยชนะรางวัลอีกด้วยและเขาก็ได้ตกหลุมรักสไตล์เพลงอเมริกันอย่างจังและก็เป็นตอนนี้เองที่เขาได้เรียนรู้วิธีการทำเพลงจากคนที่นั่นโดยตรงและมันก็ทำให้เขาค้นพบความฝันของตัวเองตั้งแต่ยังเล็กนั่นคือการเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงหลังจากเดินทางกลับมาที่เกาหลีและจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยจินยองก็เริ่มตระเวนออดิชั่นตามค่ายเพลงต่างๆโดยเขายังได้นำผลงานเพลงที่แต่งเองไปใช้ออดิชั่นอีกด้วยแต่ไม่ว่าจะไปที่ใดก็ตามเขาก็ถูกปฏิเสธกลับมาทั้งหมดโดยสาเหตุก็เป็นเพราะรูปลักษณ์ของเขาที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากับมาตรฐานที่จะนำไปขายแฟนๆนั่นเองซึ่งหนึ่งในการออดิชั่นที่น่าสนใจที่สุดก็คือการที่เขาไปออดิชั่นกับค่าย SM Entertainment ซึ่งสุดท้ายเขาก็ไม่ผ่านด้วยเหตุผลเดิมแต่อีซูมานเจ้าของค่ายได้มองเห็นถึงศักยภาพในการแต่งเพลงของพาร์คจินยองจึงได้ยื่นข้อเสนอที่จะซื้อต่อเพลงนั้นจากเขาแต่จินยองก็ปฏิเสธเสียงแข็งและเดินออกจากห้องออดิชั่นไป아직도 오디션 보겠다면 저는 받을 용의가 แต่แล้วในที่สุดเดือนกันยายนปี 1994 พาร์คจินยองก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงและได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวด้วยเพลงที่เขาใช้ตะเวนออดิชั่นและเพลงที่เขาปฏิเสธในการขายซึ่งเพลงที่ว่านั้นก็คือ Now Tonajima หรือ Don't Leave Meซึ่งโดยปกติแล้วมันไม่มีอะไรรับประกันว่าเพลงของเขาจะประสบความสำเร็จแต่อาจจะเรียกได้ว่าโชคเข้าข้างเขาก็ได้เพราะเพลงนี้ได้ถูกรับเลือกไปใช้ประกอบโฆษณาขนมที่ได้จองอูซองในสมัยที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่มาเป็นนายแบบในโฆษณาโดยชื่อของเพลงและชื่อของจินยองเองก็ได้ปรากฏในนั้นอีกด้วยนี่จึงเป็นการสร้างความเข้าใจผิดครั้งใหญ่ว่าหนุ่มสุดหล่อที่ปรากฏตัวในโฆษณาตัวนั้นคือชายผู้ขับร้องเพลงสุดเพราะอันนี้นั่นเองเพลงนี้จึงดังไปทั่วแทบจะชั่วข้ามคืนและเกิดความคาดหวังมากมายที่จะได้เห็นพาร์คจินยองตัวเป็นๆในรายการเพลงแต่ก็ต้องพากันผิดหวังเมื่อได้เห็นตัวจริงของเขาบนเวทีไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามสุดท้ายเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่ดีด้วยเนื้อเพลงที่เพราะและทำนองติดหูท่าเต้นฮิปแดนซ์แฝงความเซ็กซี่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนในสมัยนั้นก็ทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากและได้ถ้วยรางวัลรายการเพลงหลังจากนั้นไม่นานซึ่งนั่นก็ทำให้พาร์คจินยองกลายเป็นหนึ่งในซุปเปอร์สตาร์ของเกาหลีแทบจะทันทีและปล่อยเพลงฮิตมากมายหลังจากนั้นเช่นซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้จินยองตั้งตัวได้และตัดสินใจตั้งบริษัทค่ายเพลงของตนเองขึ้นมาซึ่งบริษัทที่ว่านั้นต่อมาก็คือ JYP Entertainment นั่นเองและหลังจากที่ประสบความสำเร็จในฐานะของศิลปินพาร์คจินยองได้รับหน้าที่ในการปั้นศิลปินคนอื่นอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกนั่นคือการทำอัลบั้มให้วงที่ชื่อว่า Group Overdose หรือ GOD บอยกรุ๊ปจากค่าย Psy HQ ที่แม้จะตะกุกตะกักไปบ้างในช่วงแรกแต่สุดท้าย GOD ก็กลายเป็นวงที่ดังที่สุดวงหนึ่งในเกาหลีรวมถึงผลงานอื่นๆที่แต่งให้กับศิลปินในยุคนั้นอย่างมากมายเช่นและทำให้พาร์คจินยองมีภาพลักษณ์ในฐานะของโปรดิวเซอร์มือทองไปในทันทีในช่วงเวลานี้เองที่เขาได้พบกับคนสำคัญในชีวิตของเขาถึง2คนคนแรกคือบังชีฮยอกที่รู้จักกันมานานตั้งแต่ยุค 90 และกลายมาเป็นคนที่เรียบเรียงเพลงให้กับศิลปินของเขาทั้งหมดในช่วงนั้น
และจองจีฮุนหนุ่มน้อยอดีตสมาชิกวงไอดอลวงหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จและต้องผิดหวังกับการออดิชั่นค่ายเพลงหลายต่อหลายที่อาจจะเพราะว่าเรื่องราวมันช่างคล้ายคลึงกับเขาและเขาเห็นอะไรบางอย่างในตัวเด็กคนนี้จินยองจึงได้รับจีฮุนเข้ามาเป็นแบ็คแดนเซอร์ให้กับเขาซึ่งสถานะของบ้านจีฮุนตอนนั้นก็ไม่สู้ดีนักถึงขนาดที่ว่าเขาไม่มีเงินที่จะนำคุณแม่ที่ป่วยหนักไปโรงพยาบาลเลยทีเดียวและหลังจากหันหน้าขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างแต่ก็ถูกปฏิเสธมาจนหมดเขาก็ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังจินยองซึ่งได้แคนเซิลตารางงานทั้งหมดขับรถมารับและช่วยแบกคุณแม่ไปโรงพยาบาลพร้อมจ่ายค่ารักษาทั้งหมดให้ซึ่งมันก็ช่วยยืดระยะเวลาชีวิตคุณแม่ของเขาไป 2-3 อาทิตย์เลยทีเดียวนับแต่นั้นมาพาร์คจินยองจึงเปรียบเสมือนพ่อบุญธรรมของเด็กหนุ่มคนนี้และถ่ายทอดวิชาทุกอย่างในการเป็นศิลปินให้ก่อนที่ในที่สุดจะเดบิวต์เขาในนามว่าเรนที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ก็เป็นในอัลบั้มชุดที่ 2ในช่วงที่เขากำลังรอเรนมารับไปทำงานด้วยกันเขาได้เห็นแสงอาทิตย์สะท้อนบนกระโปรงรถที่จอดเรียงรายและได้ไอเดียในการแต่งเพลงหลักครั้งใหม่ให้กับเรนจนกลายมาเป็นเพลงที่ชื่อว่าแทงอูพีอันหนึ่งพัมบ๊อบหรือ How to Avoid the Sun เพลงนี้ส่งให้เขากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังครั้งฟ้าเกาหลีทันทีและหลังจากอัลบั้มชุดที่ 3เขาก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับเอเชียที่ใครๆก็ต้องรู้จักหลังจากที่ปั้นวงบอยกรุ๊ปศิลปินหญิงเดี่ยวและศิลปินชายเดี่ยวจนประสบความสำเร็จมาทั้งหมดเขาก็ได้เริ่มท้าทายกับโปรเจกต์ชิ้นใหม่นั่นคือการทำวงเกิร์ลกรุ๊ปด้วยการจับสาวน้อย5คนมารวมตัวกันและใช้คอนเซปต์เรโทรเป็นจุดขายหลักซึ่งพวกเธอมีนามว่า Wonder Girls และแน่นอนว่าหนึ่งในผลงานที่ทุกคนต้องเคยได้ยินก็คือเพลงนี้นั่นเองซึ่งหลังจากประสบความสำเร็จกับ Wonder Girls เขาก็เริ่มเดินหน้าต่อในโปรเจกต์ของฝั่ง Boy Group ซึ่งโปรเจกต์ที่ว่านี้ก็คือ One Day ที่รวมเด็กฝึกของค่ายไว้กว่า10 คนก่อนที่จะแยกพวกเขาออกมาเป็น2วงนั่นคือ 2AM และ 2PM ซึ่งใน 2PM นี้เองพาร์คจินยองก็ได้ทำสิ่งแปลกใหม่ในวงการอีกครั้งนั่นคือการที่วงได้มีสมาชิกชาวต่างชาติอยู่ในนั้นด้วยโดยเขาคนนั้นก็คือนิกคุณหรือนิชคุณหนุ่มไทยที่ถูกแมวมองของค่ายชักชวนให้เข้ามาออดิชั่นตอนช่วงที่เขาอยู่ที่อเมริกาโดยภาพลักษณ์อันหล่อเหลาและประวัติที่ดีก็ทำให้นิชคุณมีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในประเทศเกาหลีรวมถึงยังเป็นจุดขายสำคัญในการลุยตลาดต่างประเทศอีกด้วยซึ่งมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนต่างชาติได้เข้ามาเป็นไอดอล K-POP มากขึ้นหลังจากนั้นจนในปัจจุบันมันเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วที่วง K-POP จะมีสมาชิกต่างชาติสักคน2คนทั้งหมดนี้อาจจะเรียกได้ว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของพาร์คจินยองอย่างแท้จริงหลังจากนั้นเขาก็ได้มีการสร้างศิลปินคุณภาพจากค่ายอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ได้รางวัลแดซังตั้งแต่เดบิวต์อย่าง Miss Aวงที่ทำรายได้มหาศาลให้กับค่ายมาหลายปีอย่าง GOT7 แต่กระนั้นในช่วงต้นๆของยุค 2010 JYP ก็อยู่ในช่วงขาลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับอีก2ค่ายจาก Big 3 ซ้ำร้ายโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปที่เขาหมายมั่นปั้นมือไว้ว่าจะเดบิวต์ต้นปี 2014 ก็พบกับการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งหลังจากสมาชิกที่ถูกวางตัวไว้ออกไปหลายต่อหลายคนรวมไปถึงโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปสมาชิกชาวญี่ปุ่นล้วนที่ดูจะไปไม่ได้ดีเท่าที่ควรและเหล่าเด็กฝึกอายุน้อยอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จะเอายังไงดีนั่นจึงทำให้พาร์คจินยองตัดสินใจครั้งใหญ่ยุบโปรเจกต์ที่วางแผนทั้งหมดในตอนนั้นและนำเด็กฝึกทั้ง16คนมาแข่งขันกันจนสุดท้ายก็ได้วงที่ชื่อว่า TWICE ที่กลายมาเป็นวงระดับท็อปของเกาหลีอย่างรวดเร็วและตีตลาดในฝั่งอินเตอร์ทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นได้แบบไม่เคยมีมาก่อนซึ่งก็ทำให้ JYP ทำรายได้ได้อย่างมหาศาลจากศิลปินที่เขามีในขณะนั้นจนทำให้ค่ายสามารถย้ายไปอยู่ออฟฟิศใหม่แถวคังดองที่ตัวอาคารใหญ่โตกว่าเดิมมากและเริ่มผลิตศิลปินที่กลายมาเป็นตัวท็อปของไอดอลในเจเนอเรชันที่4อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น Stray Kids หรือ ITZYแต่พาร์คจินยองก็ไม่หยุดอยู่แค่นี้เขาเดินหน้าต่อด้วยโปรเจกต์ใหม่นั่นคือ JYP 2.0 ที่โฟกัสกับตลาดอินเตอร์มากกว่าเดิมทั้งการเดบิวต์บอยกรุ๊ปชาวจีนและทำตลาดในจีนล้วนๆอย่าง Boy Story และโปรเจกต์เกิร์ลกรุ๊ปสมาชิกชาวญี่ปุ่นล้วนที่เขานำกลับมาอีกครั้งโดยโปรเจกต์นี้ก็มีชื่อว่านิจิโปรเจกต์ที่ตัวพาร์คจินยองได้เดินไปคัดเลือกเด็กกว่าหมื่นชีวิตในรอบออดิชั่นด้วยตัวเขาเองตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือสหรัฐอเมริกาซึ่งมันก็ได้ให้กำเนิดนิจิยูวงเกิร์ลกรุ๊ปญี่ปุ่นแรกของ JYP
โดยตัวรายการนิจิโปรเจกต์ก็ได้ถูกฉายในประเทศญี่ปุ่นและเมื่อชาวญี่ปุ่นได้เห็นท่าทางที่ใจดีและดูมืออาชีพของพักจินยองรวมถึงสกิลภาษาญี่ปุ่นที่สามารถพูดได้อย่างคล่องแคล่วก็ทำให้ตัวเขาเองมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นมากที่นั่นอีกด้วยแต่แน่นอนว่ายิ่งมีคนชอบมากก็ย่อมมีบางคนที่ไม่ชอบเขาเช่นกันถึงแม้ว่าปัจจุบันเขาจะไม่ได้เป็นผู้บริหารสูงสุดของค่ายแล้วแต่ถ้าพูดถึง JYP ก็ยังต้องนึกถึงเขาเป็นคนแรกอยู่ดีและเมื่อศิลปินในค่ายได้รับการปฏิบัติที่แย่ขึ้นมาเขาก็มักจะกลายเป็นเป้าโจมตีแรกของบรรดาแฟนคลับอยู่เสมอถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาก็ตามและแน่นอนว่าในความสำเร็จที่มากมายเขาก็ต้องพบเจอกับความล้มเหลวหลายต่อหลายครั้งทั้งศิลปินหลายคนที่ปั้นไม่ขึ้นในช่วงแรกๆของบริษัทการลุยตลาดอเมริกาของ Wonder Girls ที่ไปไม่ได้ดีเท่าที่ควรและศิลปินเบอร์ใหญ่หลายรายที่สุดท้ายก็ไม่ต่อสัญญากับค่ายแต่สุดท้ายสิ่งที่เขาทำได้ก็คือเดินหน้าต่อไปและดูแลศิลปินและบุคลากรในปัจจุบันของเขาให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นการที่โรงอาหารของตึกใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกทั้งหมดการเลือกที่จะให้ห้องทำงานส่วนตัวของเขาไม่ใหญ่จนเกินไปเพราะยังไงก็จะไปอยู่ในห้องทำเพลงมากกว่าการคอยติดตามและให้คำปรึกษากับศิลปินของตัวเองในปัจจุบันเท่าที่จะทำได้แม้ว่าเขาจะไม่ได้ใกล้ชิดกับศิลปินของตนเหมือนสมัยยุคแรกๆแล้วก็ตามแต่สิ่งที่เขาคอยเน้นย้ำศิลปิน JYP มาทุกรุ่นนอกจากรูทีนพื้นฐานการเต้นแล้วก็คือการที่ต้องมีมุมมองและทัศนคติที่ตรงกันด้วยคำ3 คำที่ต้องยึดถือไว้นั่นคือความจริงใจความซื่อสัตย์และความอ่อนน้อมมันจึงไม่แปลกที่เราจะได้ยินเรื่องราวดีๆของศิลปิน JYP บ่อยครั้งอย่างเช่นตัวอย่างล่าสุดที่ทีมงานของงาน Golden Disc Awards ได้ออกมาเปิดเผยว่าแม้ว่าตอนนี้ Twice จะเป็นศิลปินระดับท็อปของวงการไปแล้วแต่พวกเธอก็ยังถ่อมตนอยู่เสมอและมีความเป็นทีมเวิร์กที่ดีเยี่ยมไม่ต่างจากช่วงสมัยเดบิวต์เลยทีเดียวซึ่งศิลปินส่วนใหญ่ที่เคยอยู่ JYP เหล่านี้ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาตลอดมาและยังมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันหลายต่อหลายครั้งซึ่งเมื่อพูดถึงการร่วมงานแล้ว JYP ก็ยังเป็นคนที่มีสายตาเฉียบคมเช่นเดิมและหาโอกาสร่วมงานกับศิลปินที่มีแววจะดังในอนาคตหลายต่อหลายครั้งดังเช่น จนถึงตอนนี้ JYP ก็ยังไม่หยุดทำในสิ่งใหม่ๆทั้งโปรเจกต์บอยกรุ๊ปใหม่ที่กำลังจะเดบิวต์เร็วๆนี้และ NMIX ที่จะมาสานต่ออนาคตความยิ่งใหญ่ของ Girl Group JYP จักรวาลที่ยิ่งใหญ่ศิลปินคุณภาพมากมายทั้งหมดล้วนเกิดมาจากมันสมองของชายเพียงคนเดียวชายผู้หลงรักในเสียงเพลงชายผู้มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ชายผู้ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการทุ่มสุดหัวใจชายคนนี้คือ The Asian Soul พักจินยอง PD นิมและศิลปินผู้นี้นี่เองครับ